มิเตอร์ปลายผมเข็มใหญ่ไปนะครับยังไม่ได้ทำนะอันนี้ Q1 นะแล้ว Q2 ล่ะขาเกตของ Q2 นะครับ MOSFET ตระกูล DFN ขาเกตคือขาที่เท่าไหร่นะครับคือขา4 1 2 3 4นะครับตรงนี้นะ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้ก็อยู่กับตัวนี้นะครับ IdeaPad 320นะเป็น Intel i5 Gen 8นะครับแล้วก็การ์ดจอ NVIDIA นะครับตัวนี้ก็แรงๆนะครับเครื่องนี้สามารถเปิดการทำงานได้นะครับแต่ว่าเครื่องเนี่ยมันช้านะครับแล้วก็มันแหลกตอนเข้า Windowsเครื่องนี้มาซ่อมเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับ2ปีกว่านะครับผมได้ทำการบันทึกข้อมูลเอาไว้นะครับเพราะว่าผมต้องการที่จะเช็คข้อมูลนะครับว่าเวลาซ่อมไปแล้วเนี่ยนะครับอยู่ได้นานไหมอะไรที่ควรซ่อมและอะไรที่ไม่ควรซ่อมนะครับปรากฏว่าตอนที่ทำเมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ยเครื่องนี้ผมพูดภาษาอังกฤษนะก็ถือว่ามียอดวิวอยู่นะครับเป็นเกี่ยวกับผมอธิบายว่าตัว C ไฟสูงเนี่ยมันช็อตนะครับก็คือตัวนี้นะครับที่ซ่อมไปเมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ยเครื่องมีอาการใช้ไปจอฟ้าผมก็อาการจอฟ้าเนี่ยก็เนื่องจากว่าผมซ่อมคอมมาตั้งแต่สมัย Windows 98นะครับก็พอจะรู้ว่าการที่คอมพิวเตอร์จอฟ้าหรือขึ้นเออร์เลอร์เนี่ยนะครับมันเกิดจากฮาร์ดแวร์นะครับมันทำงานไม่สมบูรณ์มันก็เออร์เลอร์ได้ผ่านเข้ามาในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับต่อให้เป็น Windows 10 ก็ตามนะครับหรือจอ Windows 11นะครับก็สามารถจอฟ้าหรือ Blue Screen ได้เครื่องนี้มีอาการจอฟ้านะครับโดยที่มันเกี่ยวกับการทำงานเลยนะครับเดี๋ยวผมย้อนดูคลิปให้นะครับ Today we have Lenovo IdeaPad 320. Sometimes this machine is blue screen and so hot. We let to check it. I found many dots across the fans. Rotate hot air difficult through heatsink. I let it clean and so clean and we open the machine for check it. I found a blue screen during boot and during it process some hard work. I tried to check around circuits. I found not complete shorted capacitor. We cannot check this capacitor in the circuit because it's not complete shorted. It's so tiny shortage in this capacitor. We can look around its burnt tract, burnt around this capacitor has some tiny smoke. I think is this capacitor is sure shortage and we try to lift this capacitor out of this circuit and put a new capacitor, a new in the main board. It can work on good, not blue screens again. Let's to check the shortest capacitor not complete. It's not beep, it's no short. We cannot check shortest. Sometimes we cannot check the shortest on the main board. We should leave it out of the main board. Sometimes it's short, sometimes no short. No short. I see no short. Sometimes it's short. Sometimes no short. No short test. No short test. No complete short test นี่ short test เห็นไหม You can see the signal of the short test by color of capacitor. Difference in capacitor on the circuit around main power rails because it's the main power rails is has many energy, many process through the in the processor. When the processor
want to energy for process since so many is a capacitor is a arc so hot because it's not complete shortest ผมก็เลยได้ทำการแกะออกมาเนี่ยอันนี้เหตุการณ์เมื่อ2ปีที่แล้วนะ2ปีที่แล้วเนี่ยผมก็พบว่าเวลาที่ผมเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยนะครับเวลาที่ผมเปิดฝามานะเมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ยเครื่องนี้แหละนะครับมันจะมีคราบเขม่านะเล็กๆอยู่แถวๆเนี้ยนะครับถ้าสังเกตไม่ดีเนี่ยจะไม่คิดว่ามันเป็นอะไรแต่พอดีนะครับผมเป็นคนช่างสังเกตนะครับผมก็เลยสังเกตเห็นตัวเขม่าเนี่ยนะครับปรากฏว่า C เนี่ยเขาช็อตนะเขาช็อตจนขาดนะครับเขาช็อตจนขาดเนี่ยเครื่องก็เลยสามารถทำงานได้นะเขาช็อตจนขาดนะช็อตจนมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ปรากฏว่าเครื่องก็ทำงานได้แต่ทำงานได้เนี่ยทำงานไม่สมบูรณ์นะครับจอเขาก็ฟ้าผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็น C ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมขอขยับนะเมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ยนะครับผมเปลี่ยนเป็น C ตัวนี้นะครับเนี่ยเปลี่ยน C ตัวนี้ให้มันจะมี C เล็กๆอีกตัวหนึ่งนะผมไม่ได้ใส่นะครับผมทดลองว่าไม่ใส่มันจะเป็นอะไรไหมนะครับไม่ใส่มันก็อยู่ได้มา2ปีนะครับมันเป็น C แบบนี้นะ C เล็กๆแบบนี้จะมีความจุระดับพิโคนะครับแต่เนื่องจากว่าเขาเล็กเกินไปนะครับเมื่อ2ปีที่แล้วผมก็ไม่ได้ใส่ให้ผมก็เลยเปลี่ยนเป็น C ตัวนี้ให้นะครับเป็น C ไฟสูงที่กรองความถี่ชุดตรงนี้คืออะไรนะครับท่านผู้ชมนะครับชุดตรงนี้คือ MOSFET นะครับตัวนี้เราเรียกว่า MOSFET High Size นะครับ MOSFET ตัวนี้เป็น MOSFET Low Size ตัวนี้นะครับทำหน้าที่อะไรนะครับในวงจรแล็ปท็อปนะครับมันก็คือภาคจ่ายไฟย่อยนะครับภาคจ่ายไฟย่อยเนี่ยจะมีอยู่หลายแบบนะครับภาคจ่ายไฟย่อยเนี่ยมันจะมีทั้งระบบลิเนียร์นะครับในแล็ปท็อปเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยมีระบบลิเนียร์นะครับที่ใช้ IC Regulate เนี่ยนะครับบางตัวอาจจะมีนะแต่บางตัวอาจจะไม่มีนะครับส่วนมากจะเป็นเรื่องของการสวิตช์นะครับเขาสวิตช์อะไรนะครับ MOSFET Q1 เนี่ยจะสวิตช์ไฟบวกเข้าคอยนะครับตรงนี้เป็นไฟบวกนะครับอันนี้ไฟบวกนะตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้คือไฟบวกนะครับบวกนะครับบวกก็มาให้ขาเดรนของ MOSFET N channel นะครับนี่นะเขาเชื่อมกันนะครับเขาเชื่อมให้ขาเดรนนะครับตัวนี้นะ MOSFET Q1 เนี่ยจะสวิตช์สัญญาณไฟบวกเนี่ยเข้าคอยนะครับเขาจะลิงก์กันนะครับตรงนี้นะเขาจะลิงก์ตรงนี้คือขาเกตนะ MOSFET แบบนี้เราเรียกว่า MOSFET แบบ DFN หรือ QFN นะครับ QFN กับ DFN เนี่ยจะคล้ายกันแต่ตัวนี้เป็น DFN นะครับ DFN เนี่ยเขาจะมีขายื่นออกมานิดนึงนะครับมีขายื่นออกมาแต่ MOSFET ประเภท QFN เนี่ยจะไม่มีขายื่นออกมานะครับแต่ใช้แทนกันได้นะครับมันจะลงล็อกพอดีเป๊ะเลยตำแหน่งขาทุกอย่างจะเหมือนกันถ้าหา MOSFET แบบขายื่นแบบนี้มาไม่ได้เนี่ยเอาแบบที่ไม่มีขาก็ได้มีแต่ท้องก็ได้ผมยังสับสนอยู่ระหว่าง DFN กับ QFN นะครับยังสับสนอยู่แต่ผมมั่นใจว่าที่มีขายื่นออกมาเนี่ยจะเป็น DFN นะครับส่วนที่ขาล้นๆเนี่ยแบบขาล้นๆเนี่ยเราเรียกว่า QFN นะครับแบบที่ไม่มีขายื่นนะอันนี้เป็นขาเด่นนะจุดมาร์กนี่คือพิน1นะจุดมาร์กเนี่ยนะฮะ MOSFET ประเภทนี้นะจุดมาร์กนี่คือพิน1เนี่ยพิน1เขามีจุดมาร์ก1 2 3 4 MOSFET ประเภท DFN เนี่ยนะครับพิน1 2 3เนี่ยจะเป็นขาซอร์สนะขา4เนี่ยจะเป็นขาเกตอยู่ขาเดียวขา4นะจะเป็นขาเกตส่วนขา5 6 7 8เนี่ยจะเป็นขาเดรนนะครับขาเดรนแตะกับไฟบวกนะครับขาเดรนนะขาเดรนแตะกับไฟบวกนะครับส่วนขาซอร์สเนี่ยพอได้ไฟจากขาเดรนมาเนี่ยเวลาที่เขาเปิดไฮมาเนี่ยนะครับเขาจะพุทไฟจากขาเดรนเนี่ยลงขาซอสแตะอยู่กับคอยนะครับจากนั้นเนี่ยจังหวะแรกเนี่ยเขาจะชาร์จเข้าไปก่อนนะครับในเสี้ยววินาทีหนึ่งเนี่ยเมื่อเกิดการเหนี่ยวนำแล้วเกิดค่าแรงดันเขาจะหยุด MOSFET Q1 นะครับก็คือเขาก็จะทริกสัญญาณให้เป็นโลนะครับพอสัญญาณเป็นโล MOSFET ตัวนี้หยุดนำกระแสนะครับก็จะเกิดภาวะสนามพลังยุบพอสนามพลังยุบเนี่ยมันจะเกิดทั้งไฟบวกและไฟลบอยู่ตรงนี้นะครับจะเกิดแรงดันพุ่งสูงได้นะครับเจ้าไมโครโปรเซสเซอร์เนี่ยนะครับพอเห็นว่าแรงดันเนี่ยเขาจะพุ่งสูงแล้วเนี่ยเขาก็หยุดนำกระแสตรงนี้นะครับจากนั้นเนี่ยเขาจะมาเปิด MOSFET Q2 แทน MOSFET Q2 เนี่ยนะครับตรงนี้คือพิน1 2 3นะครับ MOSFET ตัวเนี้ยนะครับจะสวิตช์ขาเดนนะครับขาเดนก็จะต่ออยู่กับคอยขาเดนเนี่ยแตะคอยนะครับ
เขาก็จะสวิตช์คอยเนี่ยลงกราวนะครับเพื่อทำการดิสชาร์จพลังเพื่อให้สนามพลังอย่ายุบลงสนามพลังยุบลงจึงเกิดแรงดันยุบแรงดันยุบจึงไม่เกินแรงดันที่เขามาร์กเอาไว้นะครับขาซอสเนี่ยก็จะแตะกับกราวอันนี้เป็นกราวนะขั้วลบนะอันนี้เป็นขาซอสนะครับขาซอสเนี่ยจะแตะกราวนะครับเขาก็ดิสชาร์จจากเดนเนี่ยลงกราวไปนะขาเดนแตะกับคอยนะครับดิสชาร์จคอยลงกราวนั่นแหละจึงทำให้สนามพลังยุบพอสนามพลังยุบเนี่ยจึงเกิดภาวะการลดของแรงดันนะครับแต่มันไม่ยอมให้ลดไงนะฮะจังหวะที่มันจะลดมันปั๊มเข้าไปใหม่นะครับปั๊ม Q1 ปุ๊บเข้าไปปั๊ม Q1 ปุ๊บเข้าไปเกิดภาวะการเหนี่ยวนำใหม่นะครับเกิดภาวะการเหนี่ยวนำใหม่เกิดแรงดันพุ่งสูงแล้วไม่ยอมให้พุ่งสูงหยุดนำกระแส Q1 จากนั้นเปิดตัวนี้ให้ลงกราวเกิดการดิสชาร์จปั๊บสนามพลังยุบเกิดเป็นแรงดันที่สามารถกระเพื่อมได้นิดหน่อยนะครับกระเพื่อมได้นิดหน่อยแล้วเรียกว่าสัญญาณกระแสตรงนั่นแหละแล้วก็ฝั่งขาออกเนี่ยก็จะถูกกรองด้วย C filter นะครับตัวนี้เป็นขาออกนะครับขาออกก็จะเป็น C filter C filter เนี่ยสามารถเป็นได้ทั้ง C แบบอิเล็กโทรไลต์นะครับหรือ solid capacitor แบบนี้ก็ได้หรือ C แบบเทนทารัมก็ได้สังเกตว่าตัวนี้เขาจะขนานกันนะเขาต่ออยู่ด้วยกันนะครับเนี่ยมันเชื่อมกันเลยเราเรียกว่าไฟ V core นะครับไฟ V core เนี่ยเราเรียกว่ามันมีหลายเฟสนะครับตัวนี้เราเรียกว่า2เฟสนะครับ2เฟสก็จะมีมอสเฟส2ชุดนะครับ2ชุดเขาจะสวิตช์ช่วยกันทำงานในเสี้ยวเวลาที่แตกต่างกันนะครับหรือในการทำงานจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นตัวนี้อาจจะทำหน้าที่พักผ่อนแป๊บนึงแล้วตัวนี้มาทำต่อนะครับหรือตัวนี้อาจจะเป็นชุดในเรื่องของสมมุติว่าเครื่องนี้มันเป็นแบบCPU ที่มีการ์ดจอนะครับสมมุติว่าภาวะที่เราพิมพ์งานนะครับพิมพ์งานเนี่ย CPU ใช้พลังงานน้อยเนี่ยเขาอาจจะใช้ MOSFET ตำแหน่งนี้แต่พอเราใช้งานกราฟิกนะครับไฟมันไม่พอแล้วนะครับมันจะเกิดการกินกระแสหนักขึ้นแล้วนะครับเขาก็จึงดับเบิลด้วยตัวนี้ทำเข้าไปเสริมเราเรียกว่าไฟชุดที่2นะครับอันนี้คือชุดที่1นะครับชุดที่1ทำก่อนนะครับหรือทำพร้อมกันหรือแบ่งกันทำก็ได้นะครับประมาณนั้นปรากฏว่า MOSFET เนี่ยไม่ช็อตนะเราวัดดูก็ได้เครื่องนี้มันเปิดใช้งานได้อยู่ MOSFET เขาไม่ช็อตMOSFET วัดจากซอร์สมาเดนนะครับขึ้นค่าไดโอดนะครับไม่ช็อตทั้ง2ตัวเลยนะครับไม่ช็อตทั้ง2ตัวเลยนะ MOSFET ไม่ช็อตแต่เครื่องค้างนะครับเราจะต้องดูองค์ประกอบหลายๆส่วนนะครับในคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ประเภทประมวลผลอาการจอฟ้าเนี่ยเราควรจะตรวจคอมโพเนนต์หมดเลยยกตัวอย่างอาการเมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ยก็คือ C ตัวนี้นะครับเขาช็อตนะช็อตจนขาดเลยตรงนี้จะเกิดคราบเขม่านะผมได้ทำความสะอาดไปแล้วคราวนี้มาปีนี้นะครับผ่านมา2ปีกว่าปรากฏว่าคอมเข้า Windows ช้านะครับผมคิดว่า C ตัวนี้ช็อตแล้วพอ C ตัวนี้ช็อตเนี่ยหรือเกิดการทำงานไม่สมบูรณ์เนี่ยที่ฝั่งไฟสูงเนี่ยจึงทำให้คอมเนี่ยอาจจะช้าได้เลยคราวนี้พอมาปีนี้เราก็มาวิเคราะห์ใหม่ว่าเอ๊ะทำไม C ตำแหน่งเนี้ยมันช็อตบ่อยจังเลยนะครับ2ปีที่แล้วช็อตตำแหน่งนี้นะครับ2ปีที่แล้วนะช็อตตำแหน่งนี้เปลี่ยนไปแล้วแต่ตัวนี้ไม่ได้ช็อตแล้วนะเพราะว่ามันไม่มีคราบเขม่าพอผ่านมาอีก2ปีนะครับซึ่งลูกค้าก็ไปใช้งานหนักเลยนะมาครั้งนี้ลูกค้าก็ใช้งานหนักนั่นแหละนะครับมันก็สมน้ำสมเนื้อมันก็ตัวนี้ช็อตอีกนะครับซึ่งเป็นไฟชุดเดียวกันนะครับเป็นเฟสเดียวกันนะครับเฟสที่ช็อตเนี่ยคือเฟส19โวลต์นะคือตำแหน่ง19โวลต์นะครับตรงนี้คือ49นะตรงนี้นะ49นะครับเนี่ยมันคือตำแหน่ง49เนี่ยเขาช็อตอยู่แต่ว่าตรงเนี้ยเขาไม่มี C นะครับเขาเป็นแบบนี้เลยนะหรือที่มันช็อตเนี่ยเป็นเพราะว่า C filter ตัวเนี้ยเขาทำงานหนักนะครับเวลา MOSFET ตัวเนี้ยเขาสวิตช์เนี่ยจะเกิดคลื่นแรงดันเนี่ยตรงเนี้ยสูงมากนะในภาวะหนึ่งเนี่ยจะสูงเลยแหละนะเพราะว่าตรงนี้มันมีการปิดเปิดไงปิดเปิดปุ๊บจะเกิดภาวะแรงดันยุบพองเนี่ยนะครับไฟ19โวลต์เนี่ยจะกระเพื่อมได้ C filter ตัวนี้จะทำหน้าที่ลดคลื่นสัญญาณพวกนั้นลงนะครับ C พวกนี้จึงทำงานหนักนะครับ C พวกนี้สำคัญมากเขาก็เลยทำงานหนักหรือเป็นเพราะว่ามันไม่ได้ถูกใส่ C มาตั้งแต่แรกนะครับจึงทำให้ C ตัวนี้เขามีอายุการทำงานที่สั้นจริงๆไม่ได้เกี่ยวกันนะแต่อันนี้ผมจินตนาการเฉยหรือเราจะทำอย่างนี้ดีนะครับผมก็จะใส่ C filter ไปตัวนี้ด้วยนะครับคราวนี้นะผมจะใส่ C filter ตัวนี้ไปนะครับเป็น C ที่รับแรงดันสูงสุดได้ประมาณ
25 โวลต์ถึง 35 โวลต์เนี่ยใส่เข้าไปสักเท่ากับตรงนี้นี่สัก 68 ไมโครนะครับเป็น C 25 โวลต์นะตัวนี้นะของเดิมเขาใส่มาเนี่ยเป็น C 25 โวลต์แล้วก็ 68 ไมโครหรือเราจะใส่ไปนะครับเราใช้ของรีไซเคิลใส่เข้าไปได้ไหมนะครับก็มีความเป็นไปได้ว่าจะดีขึ้นนะครับมีความเป็นไปได้ว่าจะดีขึ้นเพราะว่าจุดตรงนี้เป็นไฟที่สำคัญนะไฟตรงนี้เราเรียกว่าไฟ V-core ไฟ V-core เนี่ยจะวิ่งเข้า CPU ตรงๆเลยนะครับตรงนี้เป็น CPU นะไฟ V-core เนี่ยจะเป็นไฟที่วิ่งเข้า CPU แล้วก็เป็นไฟที่กำหนดความแรงของ CPU ถ้าเราใส่ C ตรงนี้เข้าไปเนี่ยคิดว่าประสิทธิภาพเนี่ยจะได้ดีขึ้นด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราหา C filter มานะครับอาจจะเป็น C ที่อยู่ในแล็ปท็อป Recycle นะครับเราอาจจะไม่ใช้ C ใหม่ก็ได้นะครับหรือใช้ของ Recycle รอบตัวให้เป็นประโยชน์ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า C filter เนี่ยมันไม่ได้เสื่อมง่ายๆนะในแล็ปท็อปนะไม่ได้เสื่อมง่ายๆเพราะอะไร C filter ในแล็ปท็อปถึงไม่เสื่อมง่ายๆนะครับเพราะว่าที่ชาร์จนะครับเขามี C filter อยู่แล้วนะครับในที่อะแดปเตอร์ C filter ในระบบเนี่ยก็ถึงไม่ได้เสื่อมมากเดี๋ยวผมจะใส่นะเป็น C filter นะครับก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับเป็น C filter ตรงนี้นะส่วนตรงนี้เขาไม่ได้ควันออกเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับตรงนี้นะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับครับผมแล้วก็มาต่อกันนะครับผมก็ได้ใส่คาปาซิเตอร์นะครับเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นเม็ดนี้นะครับตรงนี้นะเป็นไฟบวกนะครับไฟบวกก็จะวิ่งมาแผงนี้เลยนะครับในบางวงจรเนี่ยแผงใหญ่ๆแบบนี้ไม่ใช่เป็นกราวนะท่านผู้ชมแผงใหญ่ๆแบบนี้ก็เป็นไฟบวกได้นะครับมันขึ้นอยู่กับการออกแบบของผู้ผลิตทำไมเขาถึงออกแบบให้แผงตรงนี้ใหญ่นั่นก็เพราะว่าเขาจะได้นำกระแสได้ดีๆนะครับที่เขาออกแบบแผงไฟบวกเนี่ยให้ใหญ่เนี่ยบางครั้งบางท่านมาเห็นเนี่ยอาจจะแบบคิดว่าเป็นกราวไม่ใช่นะครับแผงเนี้ยเป็นไฟบวก 100% นะครับเนี่ยสังเกตว่าตรงเนี้ยเป็นไฟบวกนะครับมิเตอร์เช็คนะบวกนะเนี่ยแผงใหญ่ๆตรงเนี้ยเนี่ยมันเชื่อมอยู่กับขาเดนนะครับเนี่ยอันนี้คือไฟบวกด้านนี้ก็เป็นบวกนะคาปาซิเตอร์ตรงนี้เป็นไฟบวกตรงนี้เป็นกราวนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะเป็นกราวนะผมจับตรงนี้กราวผมจับที่ขั้วลบของคาปาซิเตอร์เนี่ยเป็นกราวนะครับอันนี้เป็นบวกนะครับอันนี้เป็นบวกนะอันนี้เป็นกราวแล้วมาด้านนี้ล่ะนะครับด้านนี้ตรงนี้เป็นไฟบวกตรงนี้เป็นกราวนะครับเนี่ยแบบเนี้ยนะตอนนี้บวกเนี่ยเขาไม่ได้ช็อตกราวนะครับมีค่าความต้านทานขึ้นสูงนะครับถือว่าเป็นปกติตรงนี้ผมได้ใส่คาปาซิเตอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับของเดิมเขาไม่มีนะผมก็เลยใส่คาปาซิเตอร์25 โวลต์ 100 ไมโครเพื่อลดแรงกระเพื่อมนะครับเวลาที่มอสเฟตตัวนี้เขาสวิตช์เนี่ยนะครับประจุตรงนี้จะทำหน้าที่เก็บประจุให้อิ่มตลอดเวลาจะทำหน้าที่ให้ไฟบวกเนี่ยราบเรียบลดภาระของคาปาซิเตอร์พวกนี้ด้วยนะครับแต่คาปาซิเตอร์ตัวนี้ผมไม่ได้ใส่นะครับมันใส่ยากครับเพราะว่าคาปาซิเตอร์ไซส์เล็กแบบเนี้ยนะผมหาแล้วมันมีอยู่ครับแต่ว่าจุดที่เราจะใส่เนี่ยบางทีเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงนะท่านผู้ชมนะครับผมก็เลยตัดสินใจไม่ใส่เพราะว่าของเดิมเนี่ยผมก็ไม่ได้ใส่นะแต่ถ้าไฟบวกเขาเรียบอยู่แล้วเนี่ยนะครับเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ซึ่งถ้าเราชดเชยนะครับด้วยการใส่คาปาซิเตอร์ตัวใหญ่เนี่ยเข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะช่วยลดภาระของคาปาซิเตอร์เหล่านี้นะครับให้ทำงานได้เครียดน้อยลงนะครับเขาก็จึงมีอายุยืนนั่นเองนะผมได้ใส่เข้าไปแล้วนะครับคราวนี้มาต่อนิดนึงนะครับ IC ตัวนี้คืออะไรนะครับ IC ตัวนี้ในแล็ปท็อปเนี่ยนะครับบางทีก็จะเป็นอักษรย่อ CG8 นะครับ A38 IC เหล่านี้นะครับเราเรียกว่า IC เกตไดนะครับหรือชุด Amplifier บางทีนะครับสัญญาณสร้างไฟให้ CPU เนี่ยเขาจะถูกสร้างมาจากพวก MCU เขาจะส่งสัญญาณมาเพียง3 โวลต์เท่านั้น3 โวลต์เนี่ยมันไม่เพียงพอในการสวิตช์การทำงานพวกนี้นะครับเนื่องจากว่าการที่จะทำให้มอสเฟตเนี่ยนำกระแสได้สูงเนี่ยจะต้องทวีแรงดันนะครับ IC เหล่านี้เราเรียกว่าชุดเกตไดหรือ IC เกตไดหรือ IC Amplify ถ้าเปรียบกับในอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับก็คือ IR นะครับ IR 2110 2104 2113นะครับอยู่ในแล็ปท็อปก็จะเป็นชิปเล็กๆเหล่านี้นะครับตัวไหนนะครับเขาขับตัวไหนนะครับแล้วก็อาจจะดูว่ามันมีขาไหนไปขาเกตบ้างสังเกตว่าตัวนี้คืออีกชุดหนึ่งนะชุดนี้นะครับ
ชุดนี้ก็คือตัวนี้ก็คือขับตัวนี้นะครับ2ตัวนี้นะตัวนี้นะขับตัวนี้นะครับเขาวางใกล้กันแล้วตัวนี้เขาก็มาขับตัวนี้นะครับแล้วก็เช็คได้นะมิเตอร์เช็คชุดไฮไซส์ก่อนนะครับไฮไซส์คิวหนึ่งจะผลักไฟบวกเข้าคอยเราวัดกระทบยอดก็ได้นะครับขาเกตคือขาไหนที่มาขับมอสเฟตคิวหนึ่งนะครับแล้วก็จิ้มหาคือตัวนี้นี่ขาแรกนะครับขาแรกนะมิเตอร์ไปผมเข็มใหญ่ไปนะครับยังไม่ได้ทำนะอันนี้ Q1 นะแล้ว Q2 ล่ะนะครับขาเกตของ Q2 นะครับ MOSFET ตระกูล DFN นะครับขาเกตคือขาที่เท่าไหร่นะครับคือขา4 1 2 3 4นะครับตรงนี้นะขา4คือตัวนี้นะครับอันเนี้ยเราเรียกว่าชุดเกตได MOSFET ชุดนี้นะครับพินเนี้ยจะเป็นไฮไซส์พินนี้ขับโลไซส์นะครับ IC amplifier นะครับให้เราเข้าใจไว้เลยว่าตำแหน่ง MOSFET Q1 กับ Q2 จะเปิดคนละจังหวะเสมอนะครับถ้ามันเปิดจังหวะเดียวกันไฟก็ลงกราวไม่ครบงานนะครับจะเปิดคนละจังหวะนะครับจังหวะแรกเนี่ยQ1 จะเปิดก่อนเพื่อชาร์จไฟบวกเข้าคนลวดจากนั้นนะครับเกิดการเหนี่ยวนำเกิดสนามพลังพอไฟเนี่ยแรงดันมันจะเกินแล้วนะครับมันก็หยุดนะครับหยุดนะจากนั้นก็เปิดคิวนี้ดิสชาร์จลงกราวนะครับเพื่อดึงสนามพลังกลับลงกราวสนามพลังยุบแรงดันก็ลดลงนะครับเวลาสร้างไฟออกมาแล้วเนี่ยนำออกมาแล้วก็จะมาเก็บไว้ที่คาปาเหล่านี้นะครับคาปาเหล่านี้นะคาปาเหล่านี้คือเอาพุตนะครับโหลดก็จะต่อจากจุดนี้นะครับโหลดคืออะไรนะครับโหลดก็คือ CPU นะครับเนี่ย CPU บางทีนะครับการออกแบบลายเส้นวงจรเนี่ยเขาจะไม่ส่งผ่านพินด้านบนให้เราเห็นหรอกบางทีเขาจะมุดไปใต้เลเยอร์นะครับใต้เลเยอร์เนี่ยจะมาทะลุเข้าท้อง CPU นะครับประมาณนั้นโอเคนะครับเดี๋ยวผมลองไปใส่แล้วก็เปิดทดสอบดูนะครับโอเคประมาณนั้นนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ